สุดซึ้งพ่อโสอวยพรวันเกิดแตงโมแม้เสียงแผ่วเบาแต่รู้ว่ารักลูกมากขนาดไหนอวยพรวันเกิดลูกสาวครับแม้เสียงแผ่วเบาสุดซึ้งมากสาวแตงโมนิดานะครับเฝ้าปฏิบัติดูแลคุณพ่อโสหรือคุณพ่อโสพลครับที่ล้มป่วยเป็นอย่างดีล่าสุดนั้นสาวแตงโมก็ได้โพสต์คลิปและภาพวันเกิดของตัวเองเจ้าตัวนะครับก็ได้นำพวงมาลัยมาไหว้คุณพ่อโสที่นอนป่วยแล้วก็ได้อวยพรลูกสาวแบบสุดซึ้งมากๆพร้อมกับเผยกับฉันครับว่าอวยพรลูกสาวยาวเลยขอพระเจ้าคุ้มครองคุณพ่อนะคะรักที่สุดสุดที่รักโดยสาวแตงโมนะครับก็ได้บอกคุณพ่อว่าวันนี้วันเกิดของน้องขอให้คุณพ่อหายเร็วๆขณะที่คุณพ่อโสครับก็อวยพรวันเกิดลูกสาวยาวแม้เสียงแผ่วเบาครับแต่ก็ทำให้รู้เลยว่าพ่อโสนั้นรักลูกสาวมากขนาดไหนก่อนลูกสาวครับจะขอให้พระเจ้าคุ้มครองคุณพ่อเช่นเดียวกันขณะที่เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงครับก็เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับสาวแตงโมด้วยเช่นกันพร้อมอวยพรให้คุณพ่อโสนั้นหายป่วยด้วยอาทิสาวเฟี้ยวฟ้าวครับเพื่อนรักของสาวแตงโมก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอพระเจ้าคุ้มครองพ่ออาโมให้แคล้วคลาดโรคภัยไข้เจ็บทุกประการมีกำลังมีพลังยิ่งยิ่งขึ้นไปแข็งแรงแข็งแรงทุกๆประการเนอพ่อโสสาวเปยปันวัดก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะโมขอให้โมมีความสุขมากๆและขอให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงหายเร็วๆนะคะรวมทั้งเจี๊ยบพิธิตากุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์นมศรีศิวัฒน์เป็นต้นครับขณะที่โอ๊ตป่าโมนะครับก็เข้ามาร่วมส่งหัวใจให้ด้วยเป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชมซุปเปอร์สตาร์ดาราแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ